ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ดูนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมช่วงบ่าย3 โมง แอร์เย็นฉ่ำเสียงพรีเซนต์งานดังคลอไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น คุณเห็นเพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เริ่มตาปรือ แล้วเขาก็อ้าปากหาวออกมากว้างๆ คุณไม่ได้รู้สึกง่วงอะไรเลยในตอนแรก แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีที่คุณเห็นภาพนั้น หรือบางครั้งแค่ได้ยินเสียงถอนหายใจยาวๆของเขา คุณกลับรู้สึกถึงความคันยุบยิบที่คอกล้ามเนื้อขากรรไกรเริ่มเกร็งและก่อนที่คุณจะทันรู้ตัว คุณก็อ้าปากหาวตามเข้าไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมันก็ลามไปหาคนที่นั่งข้างๆเหมือนกับโดมิโนที่ถูกผลักให้ล้มต่อกันไปเป็นทอดๆปรากฏการณ์หาวตามกันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แทบทุกคนบนโลกครับมันเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติที่ทรงพลังมากจนเราแทบจะฝืนไม่ได้เลยบางคนแค่ได้อ่านคำว่าหาวหรือได้ยินคนพูดถึงเรื่องการหาวก็อาจจะเผลอหาวออกมาแล้วในตอนนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าทำไมเราถึงต้องหาวเลียนแบบคนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราสร้างกลไกการหาวขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ถ้าลองไปถามคนส่วนใหญ่หรือแม้แต่ลองนึกย้อนไปถึงสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาตอนเด็กๆคำตอบยอดฮิตที่มักจะได้ยินก็คือเราหาวเพราะร่างกายหรือสมองกำลังขาดออกซิเจนและมีคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในเลือดมากเกินไปร่างกายเลยต้องสั่งให้อ้าปากกว้างๆเพื่อสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปล้างปอดฟังดูเป็นเหตุเป็นผลและสมเหตุสมผลมากใช่ไหมครับแต่วิทยาศาสตร์ในยุคหลังมานี้ได้ทำการทดสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังและพบผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจครับมีงานวิจัยที่ให้นักศึกษาเข้าไปอยู่ในห้องทดลองแล้วปรับระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนให้แตกต่างกันไปผลปรากฏว่าไม่ว่าสภาพอากาศในห้องจะมีออกซิเจนอัดแน่นอยู่เต็มเปี่ยมหรือมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าปกติอัตราการหาวของผู้เข้าร่วมทดลองกลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยแปลว่าปริมาณออกซิเจนไม่ได้เป็นสวิตช์หลักที่กดปุ่มสั่งให้ร่างกายเราหาวครับถ้าอย่างนั้นการหาวทำหน้าที่อะไรกันแน่คำอธิบายที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในแวดวงวิทยาศาสตร์ประสาทวิทยาปัจจุบันชี้ไปที่เรื่องของการควบคุมอุณหภูมิในสมองครับให้คุณลองนึกภาพสมองของเราเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่ต้องประมวลผลข้อมูลมหาศาลอยู่ตลอดเวลาที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์หนักๆหรือเปิดเครื่องทิ้งไว้นานๆโดยเฉพาะตอนที่เราอดนอนหรือเหนื่อยล้าเครื่องมันก็จะเริ่มร้อนขึ้นมาสมองของเราก็มีกลไกคล้ายกันครับเมื่ออุณหภูมิของสมองเริ่มสูงขึ้นจากการทำงานหนักความเครียดหรือความเหนื่อยล้าประสิทธิภาพการตื่นตัวของเราก็จะลดลงร่างกายจึงต้องหาทางระบายความร้อนอย่างเร่งด่วนเพื่อปกป้องระบบประสาทไม่ให้ทำงานรวนและนั่นคือจุดที่การหาวก้าวเข้ามารับหน้าที่เป็นเหมือนพัดลมระบายความร้อนหรือระบบหล่อเย็นให้กับสมองครับลองสังเกตดูสิครับว่าเวลาที่เราหาวเกิดอะไรขึ้นบ้างกับร่างกายเราอย่างแรกเลยก็คือเราจะอ้าปากกว้างสุดขากรรไกรการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรอย่างแรงนี้จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณใบหน้าลำคอและศีรษะในขณะเดียวกันการสูดหายใจเข้าลึกๆอย่างรวดเร็วจะดึงเอาอากาศจากภายนอกซึ่งโดยทั่วไปมักจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราเข้าไปผ่านโพรงในจมูกและเพดานปากอากาศที่เย็นกว่านี้จะไปสัมผัสกับเส้นเลือดมากมายที่อยู่บริเวณนั้นทำหน้าที่เหมือนน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำรถยนต์ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเลือดบริเวณใบหน้าก่อนที่เลือดที่เย็นลงแล้วนี้จะถูกส่งตรงขึ้นไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้สมองได้อุณหภูมิที่ลดลงและกลับมาทำงานได้สดชื่นหรือตื่นตัวขึ้นอีกครั้งนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเรามักจะหาเวลาที่เราง่วงนอนเบื่อหน่ายหรือแม้กระทั่งตอนที่กำลังจะทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความตื่นตัวอย่างสูงอย่างนักกีฬาก่อนลงสนามก็มักจะมีการหาวเพื่อรีบูตสมองตัวเองเช่นกันเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการหาวคือกลไกการระบายความร้อนของสมองตัวเองคำถามที่ค้างคาใจคือแล้วทำไมเราถึงต้องไปหาวตามคนอื่นด้วยอาการโดมิโนนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญครับแต่มันถูกสั่งการโดยตรงจากระบบเครือข่ายที่ซับซ้อนและลึกลับที่สุดในร่างกายเรานั่นก็คือสมองนักวิทยาศาสตร์ทางสมองได้ค้นพบกุญแจสำคัญที่ไขความลับเรื่องนี้มันคือกลุ่มเซลล์ประสาทพิเศษที่มีชื่อว่าเซลล์ประสาทกระจกเงาหรือที่เรียกกันในวงการว่า mirror neurons ครับให้คุณลองจินตนาการว่าในสมองของเรามีระบบลอกเลียนแบบอัตโนมัติซ่อนอยู่
เหมือนกับกระจกเงาที่คอยสะท้อนภาพพฤติกรรมของคนที่เรากำลังมองเห็นไม่ว่าเราจะเห็นคนอื่นกำลังยิ้มกำลังทำหน้านิ้วคิ้วขมวดหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาเจ็บปวดเซลล์ประสาทกระจกเงาชุดนี้จะสว่างวาบขึ้นมาและสั่งให้สมองของเราจำลองความรู้สึกหรือการกระทำนั้นๆราวกับว่าเรากำลังเป็นคนทำสิ่งนั้นซะเองทั้งที่ตัวเรายังนั่งอยู่เฉยๆและเมื่อภาพที่สายตาเราจับได้คือภาพของคนที่กำลังอ้าปากหาวกว้างๆเซลล์ประสาทกระจกเงาก็จะทำงานทันทีมันจะส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้าวิ่งตรงไปที่กล้ามเนื้อขากรรไกรและระบบหายใจของเราสั่งการให้เราลอกเลียนแบบพฤติกรรมนั้นโดยอัตโนมัตินี่คือเหตุผลว่าทำไมแค่เห็นภาพได้ยินเสียงหรือบางครั้งแค่มีคนพูดถึงคำว่าหาวกลไกการเลียนแบบในสมองก็พร้อมจะสับสวิตช์ให้เราอ้าปากตามทันทีแบบฝืนไม่ได้แต่มันมีความลึกซึ้งซ่อนอยู่มากกว่านั้นครับเพราะการหาวตามกันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนในระดับที่เท่ากันงานวิจัยทางจิตวิทยาและประสาทวิทยาหลายชิ้นชี้ให้เห็นตรงกันว่าปรากฏการณ์นี้มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับระดับความเห็นอกเห็นใจหรือเอมพัตตีในตัวมนุษย์ลองสังเกตดูสิครับว่าคุณมักจะหาวตามใครได้ง่ายที่สุดระหว่างคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันบนถนนกับเพื่อนสนิทคนรักหรือคนในครอบครัวโดยทั่วไปแล้วยิ่งเรามีความผูกพันทางอารมณ์กับใครคนนั้นมากเท่าไหร่สัญญาณการหาวตามก็จะยิ่งทำงานได้ไวและรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับสัญญาณบลูทูธหรือ Wi-Fi นั่นแหละครับถ้าเราจับคู่เชื่อมต่ออุปกรณ์กับคนใกล้ชิดไว้แล้วพอเขาส่งสัญญาณอะไรมาเครื่องของเราก็จะรับสารและทำตามได้อย่างรวดเร็วในทางกลับกันกับคนแปลกหน้าที่เราไม่ได้เชื่อมต่อความรู้สึกด้วยระบบสะท้อนกลับนี้ก็อาจจะทำงานช้าลงหรือไม่ทำงานเลยก็ได้การเชื่อมโยงนี้เป็นมรดกตกทอดทางวิวัฒนาการที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราครับในยุคที่มนุษย์ยังต้องใช้ชีวิตรวมกันเป็นฝูงการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อการเอาชีวิตรอดลองนึกภาพฝูงมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่กำลังเหนื่อยล้าจากการล่าสัตว์เมื่อจ่าฝูงเริ่มรู้สึกว่าอุณหภูมิสมองสูงขึ้นและต้องการการพักผ่อนเขาจึงอ้าปากหาวการที่สมาชิกคนอื่นๆในฝูงมองเห็นและหาวตามกันเป็นทอดๆไม่ได้เป็นแค่การลอกเลียนแบบหน้าตาเฉยๆแต่มันคือการปรับจังหวะนาฬิกาชีวภาพของทุกคนในฝูงให้ตรงกันเป็นการส่งสัญญาณเงียบๆว่าตอนนี้สมองของพวกเราทุกคนควรรีบูตอุณหภูมิให้พร้อมหรือเตรียมตัวเข้าสู่โหมดพักผ่อนพร้อมๆกันเพื่อที่เวลาตื่นหรือเวลาต้องออกเดินทางทุกคนในฝูงจะได้มีความพร้อมและตื่นตัวในระดับที่เท่าเทียมกันสัญชาตญาณการซิงค์ข้อมูลของฝูงนี่เองที่ช่วยให้มนุษย์อยู่รอดและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพถึงตรงนี้อาจจะมีหลายคนที่เริ่มกังวลหรือเกิดความเข้าใจผิดว่าถ้าเวลาเพื่อนหาวแล้วเราไม่หาวตามแปลว่าเราเป็นคนแล้งน้ำใจขาดความเห็นอกเห็นใจหรือมีความผิดปกติทางจิตใจหรือเปล่าขออธิบายให้สบายใจตรงนี้เลยครับว่าการไม่หาวตามคนอื่นไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเย็นชาเสมอไปแม้จะมีงานวิจัยชี้ว่ากลุ่มคนที่มีภาวะออทิสติกสเปกตรัมหรือผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคมบางกลุ่มอาจจะมีแนวโน้มหาวตามคนอื่นได้น้อยกว่าปกติเนื่องจากระบบความเชื่อมโยงทางสังคมทำงานต่างออกไปแต่นั่นไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้จับผิดหรือวินิจฉัยโรคเลยครับเพราะในคนทั่วไปการที่เราไม่หาวตามอาจเกิดจากปัจจัยพื้นฐานมากๆอย่างเช่นตอนนั้นสมองเราเย็นสบายอยู่แล้วเรากำลังมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งอื่นมากๆหรือร่างกายเราตื่นตัวเต็มที่จนสวิตช์การลอกเลียนแบบไม่สามารถแทรกแซงเข้ามาได้หากใครมีความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมหรืออารมณ์ของตนเองที่กระทบการใช้ชีวิตควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตโดยตรงจะดีที่สุดครับไม่ใช่การมานั่งนับจำนวนครั้งที่หาวตามเพื่อนการหาวที่ดูเหมือนจะเป็นแค่พฤติกรรมน่าเบื่อหน่ายและเสียมารยาทในสายตาใครหลายคนแท้จริงแล้วคือระบบระบายความร้อนที่ชาญฉลาดและเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่าสมองของคุณยังคงเชื่อมต่อความรู้สึกกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆได้อย่างสมบูรณ์แบบว่าแต่ตั้งแต่เริ่มฟังเรื่องนี้มาจนถึงตอนนี้คุณเผลออ้าปากหาวไปแล้วกี่ครั้งกันแน่ถ้าคุณชอบเรื่องราวการถอดรหัสกลไกวิทยาศาสตร์ในร่างกายที่ฟังสนุกและเข้าใจง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องไขรหัสร่างมนุษย์เอาไว้นะครับเรายังมีความลับของร่างกายอีกมากมายที่รอให้คุณมาค้นพบด้วยกัน
ครับ